ผบ.ทบ.กัมพูชาปัดข้อเสนอภูมิธรรมยืนยันไม่ถอยทหารไปจุดเดิมจากกรณีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้หารือกับพลเอกเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้วันที่ 5 มิถุนายนโดยนายภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ว่าไทยมีข้อเสนอให้ถอยออกไปเหมือนกับปีคศ 2024 ที่เคยตกลงกันไว้ถอยออกไปบริเวณศาลาตรีมุกเป็นจุดที่ถอยออกไปประมาณ 150-200 เมตรโดยกัมพูชายังไม่เห็นชอบและจะนำเสนอรัฐบาลต่อไปภูมิธรรมเผยผลหารือเตียเซฮาไทยยื่นข้อเสนอขอถอยทหารกลับที่เดิมย้ำวันที่ 14 มิถุนายนยังประชุม JBC ทั้งนี้คัมเมอร์ไทม์รายงานข่าวการพบกันกับ2ผู้นำดังกล่าวโดยบอกว่าการประชุมเน้นย้ำถึงการเจรจาอย่างสันติความเคารพซึ่งกันและกันและแนวทางแก้ปัญหาระยะยาวเพื่อรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคพลเอกเซฮาย้ำว่าทั้งสองฝ่ายยังคงยืนยันในความมุ่งมั่นที่จะลดความตึงเครียดและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าด้วยอาวุธเขาได้โพสต์โซเชียลมีเดียว่าเราตกลงที่จะรักษาช่องทางการสื่อสารที่เปิดกว้างความเข้าใจร่วมกันและเจรจาอย่างสันติเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางทหารระหว่างกัมพูชาและไทยคัมเมอร์ไทม์รายงานด้วยในระหว่างการเจรจาฝ่ายไทยเสนอให้กองทัพกัมพูชาถอนกำลังออกจากตำแหน่งปัจจุบันใกล้กับพื้นที่สำนักงานร่วมที่เป็นข้อพิพาทโดยกลับสู่สถานะเดิมในปี 2024 ก่อนที่สำนักงานร่วมจะถูกไฟไหม้เสียหายอย่างไรก็ตามกัมพูชาได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างหนักแน่นโดยพลเอกเซฮายืนกรานว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาและอยู่ในการควบคุมของกัมพูชามาเป็นเวลานานกัมพูชาไม่สามารถถอยจากจุดยืนนี้ได้เนื่องจากไม่สามารถบรรลุความเข้าใจร่วมกันได้เหตุจากความขัดแย้งเกี่ยวกับแผนที่และมาตรฐานที่ใช้ในการกำหนดขอบเขตชายแดนกัมพูชาจึงตัดสินใจยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อ ICJ เพื่อตัดสิน4พื้นที่พิพาทโดยย้ำว่าเพื่อแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติและถาวรกัมพูชายังคงยึดมั่นในสันติภาพเสถียรภาพและผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนเขากล่าวและเสริมว่าไทยยอมรับสิทธิของกัมพูชาในการนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแม้ว่าจะมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลังแต่2ประเทศก็ตกลงที่จะเจรจาต่อไปภายใต้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่รวมถึงคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC คณะกรรมการชายแดนร่วม JBC และคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคRBC เพื่อแก้ไขปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขและรักษาความร่วมมือสื่อกัมพูชายังระบุว่าฝ่ายไทยได้ปฏิเสธรายงานที่ไม่เป็นทางการล่าสุดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปิดจุดผ่านแดนและการยกเลิกประชุม JBC ซึ่งพลเอกเซฮาระบุว่ารายงานข่าวนี้เป็นเท็จและก่อให้เกิดการยั่วยุอาจส่งผลเสียต่อขวัญกำลังใจของทหารและประชาชน2ฝั่งอย่างไรก็ตาม Facebook ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้โพสต์ข้อความดังกล่าวเช่นเดียวกัน5สัญญาณเตือนหัวใจขาดเลือดภัยเงียบฆ่าชีวิตพระเอกดังอาเหยไพโรจน์ สังวริบุตรคนกลุ่มไหนเสี่ยงบ้างวงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียนักแสดงระดับตำนานไพโรจน์ สังวริบุตรพระเอกชื่อดังแห่งยุค 80 เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย 72 ปีที่จังหวัดนครราชสีมา หลังมีอาการโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันในช่วงกลางดึก โดยช่วงตี 2เกิดอาการแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงคาดว่าหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจนช็อกหมดสติเพื่อนที่อยู่ด้วยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่โรงแรมก่อนแจ้งกู้ชีพโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาให้เร่งเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตและนำส่งโรงพยาบาลนครราชสีมาอย่างเร่งด่วนแพทย์ได้นำตัวเข้าห้อง CCU ศูนย์ดูแลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจและหลอดเลือดพยายามใช้อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจช่วยอย่างสุดความสามารถ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ในที่สุดไพโรจน์ สังวริบุตรได้จากไปอย่างสงบในเวลาประมาณ 3 นาฬิการู้จักโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญที่เป็นเหมือนศูนย์กลางควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายให้ทำงานต่อไปได้หากเกิดความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งกับหัวใจร่างกายมักจะส่งสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติบางอย่างโดยเฉพาะโรคที่อันตรายถึงชีวิตอย่างโรคหัวใจขาดเลือดซึ่งประเทศไทยพบว่า 45% ของการเสียชีวิตเฉียบพลันเกิดจากโรคหัวใจขาดเลือดดังนั้นเราควรต้องหมั่นสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายเพราะการทราบถึงสัญญาณเตือนดังกล่าวจะช่วยให้รักษาชีวิตอย่างทันท่วงทีเกิดขึ้นได้ทั้งขณะทำงานเล่นกีฬาหรือขณะพักผ่อนเนื่องจากมีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งและมีรอยปริของผนังหลอดเลือดทำให้มีลิ่มเลือดและไขมันมาเกาะที่ผนังและก่อตัวเป็นตะกรันเกิดการอุดตันของหลอดเลือดซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้สาเหตุของการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นสภาวะของหลอดเลือดหัวใจที่เสื่อมสภาพหรือแข็งตัวแล้วเกิดการฉีกขาดหรือปริแตกที่ด้านในของผนังหลอดเลือดเกล็ดเลือดจะก่อกลุ่มอย่างรวดเร็วบริเวณที่มีการปริแตกหรือฉีกขาดซึ่งจะมีการกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดอย่างรวดเร็วในบริเวณดังกล่าวหากลิ่มเลือดอุดกั้นบางส่วนทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกไม่คงที่แต่ยังไม่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายกรณีลิ่มเลือดเกิดการอุดตันโดยสมบูรณ์จะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันสาเหตุโรคหัวใจขาดเลือดในปัจจุบันพบว่ามักเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่จัดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปพฤติกรรมการรับประทานอาหารจนทำให้มีไขมันในเส้นเลือดมากผิดปกติความดันโลหิตสูงผู้ที่น้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนเป็นต้นมักพบในเพศชายที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปและในเพศหญิงที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไปโดยเฉพาะในครอบครัวที่เคยมีประวัติโรคหลอดเลือดหัวใจตีบรวมไปถึงสาเหตุโรคกล้ามเนื้อหัวใจอย่างโรคทางพันธุกรรมต่างๆที่ปัจจุบันทำให้ผู้ป่วยมีอายุน้อยลง 5 อาการและสัญญาณเตือนของโรคหัวใจขาดเลือดอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนถูกบีบรัดหรือกดทับอาการเจ็บหน้าอกปวดร้าวไปกรามสะบักหลังแขนซ้ายหัวไหล่เหงื่อออกจะเป็นลมหน้าซีดอาการใจสั่นหอบเหนื่อยคลื่นไส้จุกบริเวณคอหอยซึ่งบางรายอาจมีอาการจุกบริเวณใต้ลิ้นปี่โดยในหลายๆครั้งอาการเหล่านี้แทบจะแยกจากโรคอื่นๆซึ่งอาจมีอาการคล้ายกันได้ลำบากเช่นอาจทำให้สับสนกับโรคกรดไหลย้อนหรือกระดูกอ่อนซี่โครงอักเสบได้ดังนั้นจึงไม่ควรละเลยหรือนิ่งนอนใจหากมีอาการดังกล่าวผู้สูงอายุหรือผู้มีปัจจัยเสี่ยงถือเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังและคอยสังเกตอาการของตัวเองเป็นพิเศษเมื่อเกิดภาวะเหล่านี้ผู้ป่วยต้องรีบเดินทางมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยหาแนวทางการรักษาที่ถูกต้องซึ่งจากข้อมูลของไทยพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มาเข้ารับการรักษาล่าช้าทำให้เสียชีวิตหรือมีภาวะหัวใจวายตามมาปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดปัจจัยเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 1. เพศชายมีความเสี่ยงมากกว่าเพศหญิง 2. อายุเพศชายที่มีอายุมากกว่า 45 ปีและเพศหญิงที่มีอายุมากกว่า 55 ปีมีโอกาสเสี่ยงเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน 3. พันธุกรรมผู้ที่มีประวัติครอบครัว first degree relative หมายถึงพ่อแม่พี่น้องลูกเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันก่อนวัยอันควรเพศชายอายุน้อยกว่า 55 ปีเพศหญิงอายุน้อยกว่า 65 ปีปัจจัยเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ 1. ความดันโลหิตสูงความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนอื่นๆเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคตาหรือโรคไต 2. ระดับไขมันในเลือดสูงไขมันจะจับที่ผนังด้านในหลอดเลือดหัวใจเกิดการรวมตัวเป็นแผ่นหนามากขึ้นทำให้หลอดเลือดตีบแคบลงส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น 3. การสูบบุหรี่สารนิโคตินในบุหรี่จะทำให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวความยืดหยุ่นของหลอดเลือดลดลงเกิดความดันโลหิตสูง 4. โรคเบาหวานปัจจัยเสริมที่ทำให้เกิดหลอดเลือดแดงตีบแข็งได้ 5. อ้วนลงพุงเนื่องจากคนที่อ้วนลงพุงส่วนใหญ่พบว่ามีระดับไขมันในหลอดเลือดสูงโดยพิจารณาได้จากขนาดของเส้นรอบเอวผู้ชายไม่ควรเกิน90เซนติเมตรและผู้หญิงไม่เกิน80เซนติเมตร 6. ขาดการออกกำลังกายจะทำให้การไหลเวียนเลือดไม่สะดวกการเผาผลาญพลังงานน้อยและเกิดการสะสมของไขมันได้ 7.
ความเครียดทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดผิดปกติทำให้ระดับไขมันในหลอดเลือดสูงได้ การตรวจวินิจฉัยและการรักษาเมื่อมาพบแพทย์จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดซึ่งแนวทางการส่งตรวจต่างๆจะต่างกันไปในแต่ละบุคคลแต่โดยส่วนใหญ่แพทย์จะทำการส่งตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อดูว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจนั้นแสดงลักษณะของการมีหัวใจขาดเลือดหรือไม่และบางรายจะส่งตรวจเลือดการตรวจหัวใจด้วยเครื่องเสียงสะท้อนความถี่สูงหรือการใส่สายสวนหลอดเลือดหัวใจเพื่อหาว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจไม่หรือต้องได้รับการสวนหัวใจอย่างเร่งด่วนไม่หรือด้านการรักษาสามารถทำได้ด้วยวิธีการใช้ยาการขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนและการผ่าตัดบายพาสหัวใจซึ่งจะพิจารณาตามความเหมาะสมและความรุนแรงของอาการรวมทั้งดุลยพินิจของแพทย์ร่วมด้วยอย่างไรก็ตามเราสามารถห่างไกลจากโรคหัวใจขาดเลือดได้อย่างง่ายๆด้วยการหลีกหนีจากกลุ่มผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆด้วยการหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย30นาทีต่อวันหรืออย่างน้อย5ครั้งต่อสัปดาห์รับประทานอาหารที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลอย่างเหมาะสมระวังควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกิดโรคอ้วนลดหรือเลี่ยงการสูบบุหรี่และสังสรรค์แต่พอดีรวมทั้งหมั่นบริหารอารมณ์ให้แจ่มใสห่างไกลความเครียดที่สำคัญการตรวจสุขภาพและตรวจสุขภาพหัวใจเป็นประจำทุกปีลุงป้าชาวสวนตามซื้อเลขที่บ้านแต่ไม่มีเลข325มีแต่352คนขายยัดรางวัลที่1ให้ชีวิตพลิกรวย12ล้านผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1งวดวันที่1มิถุนายน68ได้เงินรางวัล12ล้านบาทงวดนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเป็นลุงกับป้าชาวสวนผลไม้ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่บ้านมีเพื่อนบ้านและญาติของเจ้าของบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันเต็มบ้านซึ่งเจ้าของบ้านได้จัดอาหารเลี้ยงดูกันอย่างมีความสุขโดยเจ้าของบ้านผู้โชคดีรายนี้คือนายสำราญอายุ70ปีพร้อมด้วยนางรวมภรรยาอาชีพทำสวนผลไม้มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสโดยลุงสำราญเปิดเผยว่าปกติมักจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไว้เสมองวดละ 1-2 ใบไม่ได้มีเลขเด็ดแต่อย่างใดส่วนใหญ่จะซื้อเลข325ซึ่งเป็นเลขที่บ้านโดยจะมีคนขายลอตเตอรี่เร่มาขายให้ที่บ้านเป็นประจำงวดนี้ก็เช่นกันก่อนวันออกรางวัลคนขายลอตเตอรี่ก็เร่มาขายให้อีกตามปกติแต่ไม่มีเลข325มีแต่352ซึ่งในแผงที่ขายเป็นเลขชุด2ใบเลข5595352ตอนแรกก็ไม่อยากได้แต่ถูกคนขายลอตเตอรี่ขยันขยอบอกว่าเป็นเลขเดียวกันแค่สลับตำแหน่งเท่านั้นจึงตัดใจซื้อไว้อีกทั้งยังเลือกเลขอื่นอีกรวม4ใบพอถึงวันหวยออกเมื่อประกาศผลการออกรางวัลพบว่าเลขชุดที่ซื้อไว้ 559,352 ถูกรางวัลที่1ได้รับเงินรางวัลถึง12ล้านบาทตนและภรรยาดีใจมากสำหรับเงินรางวัลที่ได้นั้นป้ารวมซึ่งเป็นภรรยาเปิดเผยว่าจะนำมาทำบุญแล้วก็ปลดหนี้จากนั้นจะแบ่งให้ลูก2คนที่เหลือจะเก็บไว้ใช้จ่ายประจำวันต่อไปย้อนเหตุการณ์ช็อกโลกเมื่อ30ปีก่อนเมื่อกัปตันถูกดูดออกจากหน้าต่างเครื่องบินที่ระดับความสูง 17,000 ฟุตแต่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ทีมแลงคาสเตอร์นักบินของสายการบิน British Airways เคยถูกดูดออกจากหน้าต่างห้องนักบินกลางอากาศขณะเครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูงกว่า 17,000 ฟุตโดยมีพนักงานต้อนรับบนเครื่องช่วยชีวิตเขาไว้ได้อย่างหวุดหวิดด้วยการจับขาเขาแน่นไม่ให้หลุดออกไปจนหมดตัวย้อนกลับไปเมื่อ30ปีก่อนเคยเกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญกับนักบินของสายการบิน British Airways แต่ยังมีคนจำนวนมากที่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยและสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือเหตุการณ์สุดสยองครั้งนี้กลับกลายเป็นปาฏิหาริย์แห่งการรอดชีวิตและทำให้ชาย2คนกลายเป็นวีรบุรุษภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหตุการณ์ชวนช็อกที่ระดับความสูง 17,000 ฟุตเมื่อวันที่10มิถุนายนปี1990เที่ยวบิน British Airways 5390เดินทางจากเบอร์มิงแฮมไปยังมาลากาเพิ่งออกเดินทางมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยเครื่องบินรุ่น BAC 111ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
กัปตันทีมแลงคาสเตอร์กำลังควบคุมห้องนักบินร่วมกับนักบินผู้ช่วยอลาสแตร์แอชชิสันขณะที่เครื่องกำลังไต่ระดับขึ้นไปทุกอย่างก็ดูปกติดีแต่อยู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันกระจกหน้าห้องนักบินด้านซ้ายเกิดระเบิดออกอย่างกระทันหันทำให้เกิดภาวะความดันอากาศลดฮวบอย่างรุนแรงขณะเครื่องบินลอยอยู่เหนือพื้นดินที่ความสูงถึง 17,300 ฟุตแรงอัดจากการระเบิดของอากาศทำให้อากาศที่คงตัวในห้องนักบินถูกดูดออกไปหมดและที่น่าสะพรึงกว่านั้นกัปตันทีมแลงคาสเตอร์ก็ถูกแรงลมมหาศาลดูดตัวเขาหลุดออกจากที่นั่งติดคาอยู่ครึ่งตัวนอกเครื่องบินเหตุการณ์สุดสะพรึงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นในขณะที่กัปตันทีมแลงคาสเตอร์หมดสติและร่างครึ่งบนของเขาถูกลอยออกไปนอกร่างเครื่องบินขาและลำตัวส่วนล่างยังติดอยู่ภายในนายเจลออกเดนพนักงานต้อนรับบนเครื่องเดินเข้าห้องนักบินมาเจอกับภาพอันน่าตกใจนี้พอดีเมื่อแลงคาสเตอร์ถูกแรงลมดึงออกจากที่นั่งคันบังคับเครื่องบินถูกกดไปข้างหน้าทำให้เครื่องเอียงและเริ่มดิ่งหัวลงทางขวาอย่างรวดเร็วออกเดนรู้ทันทีว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างจึงรีบคว้ารอบเอวของกัปตันไว้แน่นและไม่ยอมปล่อยขณะเดียวกันหัวหน้าพนักงานต้อนรับจอห์นฮาวเวิร์ดก็รีบเข้ามาช่วยเขาจัดการเคลียร์เศษซากประตูห้องนักบินที่หลุดออกมาปิดกั้นแผงควบคุมการนำทางเพื่อเปิดทางให้ผู้ช่วยนักบินแอชชิสันกลับมาควบคุมเครื่องบินได้อีกครั้งในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนี้เครื่องบินกำลังร่วงลงด้วยความเร็ว 4,600 ฟุตต่อนาทีและเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกลางอากาศแอชชิสันต้องรีบควบคุมความดันอากาศให้คงที่เพื่อให้ออกซิเจนกลับเข้าสู่ห้องโดยสารและรักษาระดับการบินให้เครื่องทรงตัวอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ผู้ช่วยนักบินสามารถควบคุมเครื่องบินกลับมาอยู่ในระดับความสูง 11,000 ฟุตได้ภายในเวลาเพียง 148 วินาทีขณะนั้นไซมอนโรเจอร์พนักงานต้อนรับอีกคนก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาช่วยยึดตัวกัปตันแลงคาสเตอร์ให้มั่นคงและพยายามปลอบโยนผู้โดยสารที่ตกใจกลัวหลังได้ยินเสียงดังสนั่นจากการที่กระจกหน้าห้องนักบินหลุดออกไปกัปตันรอดชีวิตอย่างเหลือเชื่อพร้อมบาดเจ็บหลายจุดแลงคาสเตอร์ต้องห้อยตัวอยู่นอกเครื่องบินเป็นเวลานานถึง 22 นาทีก่อนที่ผู้ช่วยนักบินจะสามารถนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินเซาท์แฮมป์ตันได้สำเร็จในช่วงเวลานั้นเขาได้รับบาดเจ็บหลายแห่งทั่วร่างกายนายเจลออกเดนเล่าย้อนเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้กับซิดนีย์มอร์นิ่งเฮราว่าผมหันกลับไปทันทีแล้วก็เห็นว่ากระจกหน้าห้องนักบินหายไปและทีมกัปตันกำลังถูกดูดออกไปนอกเครื่องเขาหลุดจากเข็มขัดนิรภัยไปแล้วและสิ่งที่ผมเห็นก็มีแค่ขาของเขาผมกระโดดข้ามคันบังคับเครื่องบินไปคว้าเอวเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาหลุดออกไปทั้งตัวเสื้อของเขาถูกลมฉีกออกจากหลังและร่างกายของเขาถูกแรงลมพับขึ้นงออยู่เหนือหลังคาห้องนักบินศีรษะของแลงคาสเตอร์กระแทกกับลำตัวเครื่องบินซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่ฮาวเวิร์ดคว้าเข็มขัดนิรภัยของเขาไว้แน่นเพื่อไม่ให้ตกลงไปและนี่คือช่วงที่ออกเดนถึงกับหวาดผวากับสิ่งที่เห็นเขาเล่าต่อว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของเขายังลืมโพลงอยู่ผมไม่มีวันลืมภาพนั้นเลยตลอดชีวิตพระเจ้ารู้ได้ยังไงแต่ในระหว่างที่เกิดทั้งหมดนี้อลาสแตร์ก็ยังสามารถควบคุมเครื่องบินไว้ได้ผมปล่อยให้จอห์นดูแลในห้องนักบินแล้วรีบวิ่งกลับไปหาผู้โดยสารเพราะทุกคนได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเพื่อนร่วมงานของผมซูพรินซ์ต้องดูแลเครื่องบินตามลำพังอยู่ตรงนั้นน่าสงสารเธอจริงๆผมตะโกนสุดเสียงว่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมและทุกคนก็รู้ทันทีว่าสถานการณ์ร้ายแรงแค่ไหนความกดดันที่ถาโถมอลาสแตร์คงมหาศาลเพราะชีวิตของทุกคนขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียวแต่เขาก็พาเครื่องบินลงจอดได้อย่างสมบูรณ์แบบเรื่องราวเหตุการณ์นี้ถูกนำไปถ่ายทอดอีกครั้งในสารคดี Air Crash Investigation ของ National Geographic หรือ Mayday ซีซั่น 3 ตอนที่ 2 โดยนายเจลออกเดนได้บรรยายสภาพของกัปตันแลงคาสเตอร์ว่าร่างเขาเริ่มเขียวคล้ำและดวงตาลืมค้างอยู่ผมนึกว่าเขาตายแล้วแต่พวกเราไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่
แม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่อาการของแลงคาสเตอร์ก็สาหัส เขามีกระดูกหักหลายจุด เป็นบาดแผลจากอากาศหนาวจัด frostbite และช็อกก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังเครื่องลงจอดที่สนามบินเซาท์แฮมป์ตัน สาเหตุที่ทำให้นักบินถูกดูดออกไปทางหน้าต่างเรื่องราวสะเทือนขวัญครั้งนี้ มีต้นตอมาจากความผิดพลาดในการซ่อมบำรุงที่เกิดขึ้นเพียง 27 ชั่วโมงก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้น จากรายงานระบุว่ามีสลักเกลียว 84 ตัว จากทั้งหมด 90 ตัวที่ใช้ยึดกระจกหน้าห้องนักบินถูกใส่ผิดขนาดหลังจากการเปลี่ยนตามรอบปกติ เมื่อเครื่องบินไต่ระดับความสูง สลัก 87 ตัวหลุดออกจากกระจก และในที่สุดกระจกก็ถูกแรงดันอากาศดันหลุดออก เนื่องจากไม่มีตัวยึดที่แข็งแรงเพียงพอ เหตุการณ์นี้นำไปสู่การปฏิรูปด้านความปลอดภัยในการบินครั้งใหญ่ และปัจจุบันยังถูกใช้เป็นกรณีศึกษาในการฝึกอบรมนักบิน และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทั่วโลก ในระหว่างการรายงานข่าวของ NBC นักข่าวได้ถามกัปตันแลงคาสเตอร์ว่าเขากลัวว่าจะตายหรือไม่ ก็แวบเข้ามาในหัวเหมือนกันครับ เขายอมรับอยู่แค่ช่วงสั้นๆไม่กี่วินาทีสิ่งที่ผมจำได้ชัดที่สุดก็คือผมหายใจไม่ได้เลยเพราะหน้าผมหันเข้ากระแสลมโดยตรงแลงคาสเตอร์กล่าวในสารคดีเมเดย์ปี 2005 ชะตากรรมของกัปตันและพนักงานต้อนรับฮีโร่สำหรับแลงคาสเตอร์และแอชชิสันกัปตันแลงคาสเตอร์สามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์และไม่เคยสูญเสียความรักในการบินเลยเขากลับมาขึ้นบินอีกครั้งภายในเวลาเพียง 5 เดือน หลังจากนั้นเขายังทำหน้าที่นักบินให้กับสายการบิน EasyJet จนเกษียณในปี 2008 โดยไม่เคยให้สัมภาษณ์สาธารณะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ได้รับพระราชทานรางวัล Queen's Commendation สำหรับเรื่องราวการเอาชีวิตรอดอันน่าอัศจรรย์ของเขา ในทำนองเดียวกันแอชชิสันได้รับรางวัล Polaris Award สำหรับความสามารถด้านการบินที่ยอดเยี่ยมและไนเจล ออกเดนก็ได้รับพระราชทาน Queen's Commendation for Valuable Service in the Air เช่นกัน เด็กที่มี 3 ลักษณะนี้โตขึ้นมักรวยและหาเงินเก่งแค่มีอย่างเดียวก็ถือว่ามีวาสนาแห่งความมั่งคั่งเงินไม่ใช่เรื่องดีหรือร้ายแต่อยู่ที่มุมมองและทักษะของแต่ละคนในการจัดการกับมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กการปลูกฝังแนวคิดเรื่องเงินตั้งแต่ยังเล็กคือของขวัญที่มีค่าสำหรับอนาคตหากคุณเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่อยากให้ลูกเติบโตเป็นคนที่หาเงินเก่งมีอนาคตที่มั่นคงลองสำรวจดูว่าลูกของคุณมีลักษณะ1 ใน 3 ข้อนี้หรือไม่เพราะงานวิจัยและตัวอย่างจากบุคคลสำเร็จระดับโลกชี้ชัดว่าเด็กที่มีคุณสมบัติเหล่านี้มีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นคนรวยในอนาคต 1. รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีเด็กที่มีความรู้สึกว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆจะไม่รีบปฏิเสธโอกาสด้วยคำพูดอย่างมันแพงเกินไปหรือไม่ต้องก็ได้แต่จะมีปฏิกิริยาเชิงบวกเช่นทำยังไงดีนะถึงจะได้สิ่งนี้มาความรู้สึกคู่ควรนี้เชื่อมโยงกับแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่าคำทำนายที่เป็นจริงในตัวเอง self-fulfilling prophecy กล่าวคือเมื่อเด็กเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าพวกเขาจะกล้ารับผิดชอบกล้าท้าทายและกล้าเข้าหาโอกาสใหม่ๆตัวอย่างเช่นจอร์แดน เบลฟอร์หรือหมาป่าแห่งวอลล์สตรีทเคยเล่าว่าเขาเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ 12 ปีโดยตื่นตี 5 เพื่อไปหาทำเลขายไอศกรีมที่ดีที่สุดและสามารถทำกำไรมากกว่าคนอื่นถึง 3 เท่าเพราะเขาเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามพ่อแม่มีบทบาทสำคัญหากลูกอยากได้กระเป๋าใหม่อย่าพูดว่าบ้านเราจนไม่มีปัญญาซื้อเพราะจะทำให้เด็กรู้สึกอับอายและด้อยค่าแต่ให้บอกว่าเดี๋ยวเราวางแผนเก็บเงินด้วยกันนะเป็นการสอนให้ลูกรู้จักวางแผนและเห็นคุณค่าในตัวเองสูตรเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นเงินความรู้สึกคู่ควรกล้าคว้าโอกาสเข้าถึงทรัพยากรดีๆได้ผลตอบรับดีดึงดูดความมั่งคั่ง 2. มี growth mindset หรือแนวคิดเติบโต Carol Dweckนักจิตวิทยาชื่อดังพบว่าเด็กที่มีแนวคิดแบบเติบโตเมื่อเจอปัญหาจะไม่พูดว่าฉันโง่เกินไป
แต่จะคิดว่าเรายังไม่เก่งพอต้องลองใหม่อีกครั้ง การศึกษาในวารสาร Nature Human Behavior ปี 2019 พบว่าเด็กที่มี Growth Mindset มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันถึง 18.3% ในวัยผู้ใหญ่ สิ่งที่ต่างกันคือ การมองปัญหา เด็กที่คิดแบบเติบโตจะมองอุปสรรคเป็นโอกาสฝึกฝนไม่ใช่จุดจบตัวอย่างคือเอลอน มัสก์ที่ล้มเหลวกับจรวด Falcon 1-3 ครั้งแต่กลับใช้โอกาสนั้นเรียนรู้ข้อผิดพลาดอย่างลึกซึ้งจนพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ได้สำเร็จเขาเคยพูดว่าทุกความล้มเหลวคือของขว้าแม้จะไม่ใช่ของขวัญที่อยากได้แต่ก็ได้เรียนรู้สิ่งจำเป็นจากมันสูตรเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นทรัพย์สินล้มเหลวเรียนรู้ใหม่ปรับกลยุทธ์เจอโอกาสเติบโตต่อเนื่อง 3. มีทักษะมองโลกในมุมของคนอื่นในจิตวิทยาเรียกว่าการแทนที่มุมมอง perspective taking คือความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ความคิดและความต้องการของผู้อื่นเด็กที่มีทักษะนี้มักชอบเล่นสมมุติเล่นขายของหรือสวมบทบาทต่างๆความสามารถนี้จำเป็นต่อการทำธุรกิจเช่นเข้าใจลูกค้าเข้าใจทีมงานและเข้าใจการต่อรองการฝึกให้เด็กเล่นบทบาทสมมุติเช่นเล่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือฝ่ายบริการลูกค้าช่วยให้พวกเขาเรียนรู้การฟังอย่างลึกซึ้งและเสนอทางออกที่ตรงจุดซึ่งเป็นทักษะที่ตลาดแรงงานและผู้บริโภคต้องการมากที่สุดในยุคนี้สูตรเปลี่ยนความเข้าใจเป็นมูลค่าเข้าใจผู้อื่นสร้างทางออกตรงจุดเจ็บตั้งราคาได้สูงความรวยไม่ใช่โชคแต่คือพฤติกรรมที่ฝึกได้มรดกที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ให้ลูกได้อาจไม่ใช่เงินทองแต่คือทัศนคติที่ใช่เด็กที่รู้ว่าตนเองคู่ควรกับสิ่งดีเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้เสมอและมองเห็นโลกจากมุมมองของคนอื่นคือเด็กที่มี DNA แห่งความมั่งคั่งฝังอยู่ภายในต่อให้ล้มก็ลุกได้เร็วต่อให้ยากก็ไม่ถอยและที่สำคัญพวกเขามองเห็นโอกาสแม้ในวิกฤต